วัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใส่ขนมนะครับผมเป็นขนมคุกกี้ขนมเค้กเกอร์นะครับแล้วทีนี้จะเหลือเป็นกล่องพลาสติกครับผมทีนี้ผมเห็นรูปทรงเป็นทรงกลมนะครับผมทีนี้ผมจะเจาะด้านบนแล้วก็ทำเป็นที่เสียบพวกยาสีฟันแปรงสีฟันใช้ในห้องน้ำครับผมก็คือเป็นที่ใส่เสียบแปรงสีฟันนะครับผมยังไงติดตามชมกันนะครับผมครับ